วัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Prima Talk นะคะเรื่องสุขภาพถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะยิ่งเป็นสุขภาพของคนที่เรารักนะคะต้องบอกว่ายิ่งสำคัญมากๆเลยสถานการณ์เจ็บป่วยของลูกหลานเราในปัจจุบันคงหนีไม่พ้นในเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะเราทราบว่าปัจจุบันผู้ป่วยเนี่ยในกลุ่มของโรคภูมิแพ้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น 3-4 เท่านะคะเมื่อเทียบกับในช่วง10 ปีที่ผ่านมาสถิติของสมาคมโรคภูมิแพ้และอิมมูโนวิทยาแห่งประเทศไทยเนี่ยพบว่าเด็กไทยเป็นโรคภูมิแพ้นะคะสูงถึง38%และผู้ใหญ่เนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ประมาณ20%เรียกได้ว่าถามบ้านไหนนะคะบ้านนั้นใน 1-2 คนก็จะมีคนที่เป็นภูมิแพ้กันอย่างแน่นอนนะคะซึ่งต้องบอกว่าภูมิแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวของพวกเราอีกต่อไปนะคะแต่เราเนี่ยเข้าใจภูมิแพ้กันแค่ไหนรับมือภูมิแพ้อย่างไรแล้วเราจะดูแลคนที่เรารักได้อย่างไรแล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะคะกับโรคภูมิแพ้กันแล้วก็วิธีการในการรับมือภาวะเจ็บป่วยจากอาการนี้นะคะเราจะดูแลปกป้องลูกน้อยของเราได้แบบไหนแล้ววันนี้ที่นี่มีคำตอบนะคะดิฉันสุธิดาการจนะกันติกุลรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของโรคภูมิแพ้โดยเฉพาะในเด็กดิฉันคงต้องขอความรู้นะคะจากผู้เชี่ยวชาญในประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะต้องทำความเข้าใจแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ภูมิแพ้ในปัจจุบันนะคะเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นะคะแพทย์หญิงรวีรัตน์ศิชรังสีนะคะกุมารแพทย์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันโรงพยาบาลพระราม9เจ้าของเพจคุยกับหมอภูมิแพ้เด็กบายดรใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอเรียกคุณหมอว่าคุณหมอใหม่นะคะได้เลยค่ะค่ะเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิแพ้แล้วก็เป็นเสมือนที่พึ่งนะคะของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บรรดาเด็กๆภูมิแพ้ทั้งหลายนะคะผู้มากประสบการณ์ในการรักษานะคะวันนี้คุณหมอก็จะมาร่วมพูดคุยกับเราในประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่สงสัยแล้วก็สอบถามกันมางั้นเรามาเริ่มเลยนะคะต้องบอกว่าโรคภูมิแพ้กลายเป็นโรคยอดฮิตในปัจจุบันนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าอัตราการเป็นภูมิแพ้ของคนไทยสูงขึ้นนะคะขนาดเดียวกันไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เนื้อต่างคนก็ต่างได้รับผลกระทบจากโรคภูมิแพ้ทีนี้อาการต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นไอจามคัดจมูกหอบหืดมีผื่นลมพิษบวมแดงอาการที่ต้องบอกว่าบางทีเราก็จะมีอาการคันตาหนังตาบวมเด็กๆบางทีก็ร้องไห้เนอะเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรคงต้องปรึกษาคุณหมอค่ะคุณหมอคะอาการไหนเรียกว่าแพ้อาการไหนเรียกว่าไม่แพ้แล้วจริงๆแล้วภูมิแพ้เนี่ยคืออะไรมีกี่ประเภทคุณหมอพอจะให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องนี้กับพวกเราทีได้ไหมคะค่ะโรคภูมิแพ้เนี่ยนะคะมันเป็นที่ลักษณะของโรคนะคะที่ร่างกายเราเนี่ยมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้นะคะในลักษณะที่ไวกว่าปกติค่ะเช่นถ้าสมมติว่าคนที่เขาไม่ได้แพ้สารภูมิแพ้นั้นๆเนี่ยไปโดนสิ่งนั้นก็อาจจะไม่ได้มีอาการแต่ถ้าใครที่เป็นโรคภูมิแพ้ไปสัมผัสกับสิ่งนั้นอาจจะเกิดอาการขึ้นมาได้นะคะคำว่าอาการเนี่ยมันก็มีได้หลายระบบนะคะค่ะมีได้ตั้งแต่อาการภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะได้แก่อาการภูมิแพ้ของจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะคันจมูกจามคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะจนกระทั่งถึงภูมิแพ้ของระบบทางเดินหายใจส่วนล่างนะคะโรคหืดนะคะก็จะมีอาการหายใจเหนื่อยนะคะแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจมีเสียงวีสนะคะหรือว่ามีอาการไอเรื้อรังไอตอนกลางคืนกลางดึกนะคะก็เป็นอาการของโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนังค่ะอาจจะมีอาการผื่นคันนะคะบริเวณที่เป็นลักษณะของโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเช่นนะคะถ้าเป็นลักษณะของเด็กเล็กๆวัยทารกก็จะเป็นผื่นคันเรื้อรังที่บริเวณหน้านะคะบริเวณด้านนอกของแขนขาถ้าเป็นเด็กโตเลยวัยทารกนะคะก็อาจจะเป็นผื่นตามข้อพับนะคะก็เป็นลักษณะของผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบนะคะแต่ถ้าเป็นลักษณะของผื่นลักษณะที่บวมแดงนูนเขาก็เรียกว่าเป็นผื่นลมพิษนะคะถ้าเกิดว่าเป็นลมพิษเกิน6อาทิตย์เขาเรียกว่าเป็นลมพิษเรื้อรังประมาณนี้ก็เป็นโรคภูมิแพ้เหมือนกันนะคะค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องของภูมิแพ้ที่เป็นระบบทางเดินอาหารเช่นเด็กเล็กๆวัยทารกแพ้อาหารก็อาจจะมีถ่ายมีเลือดปนได้ด้วยนะคะซึ่งต้องแยกกับเรื่องของการติดเชื้อนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของภาวะแพ้รุนแรงนะคะแพ้รุนแรงเนี่ยถึงขั้นมีอาการแบบว่าอันตรายมากนะคะ
นอกจากจะเป็นผื่นแล้วอาจจะมีอาการระบบอื่นๆค่ะก็คือมีอาการหายใจเหนื่อยแน่นหน้าอกนะคะหรืออาการระบบหัวใจและหลอดเลือดหน้ามืดเป็นลมหมดสติช็อกได้ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องอาจจะมีอาการถึงขั้นเสียชีวิตได้อันนี้ก็เป็นลักษณะอาการแพ้ที่มาในรูปแบบต่างๆค่ะคุณหมอคะเราเก็บรู้สึกว่าช่วงนี้จะมี PM ขึ้นสูงจะมีอาการคันตายิบนิดนึงอันนี้ใช่ภูมิแพ้ไหมคะค่ะ PM 2.5 เนี่ยมันจัดว่าเป็นสารที่เป็นมลภาวะนะคะซึ่งมลภาวะเนี่ยมันจะเป็นสารที่มีการระคายเคืองในระบบเรื่องของทางเดินหายใจหรือระคายเคืองตาหรือผิวหนังได้นะคะไม่ว่าคนที่เป็นภูมิแพ้พอโดนสิ่งเหล่านี้กระตุ้นนะคะสารระคายเคืองค่ะก็จะมีอาการภูมิแพ้กำเริบขึ้นมาแต่คนที่ไม่ได้เป็นภูมิแพ้นะคะถ้าอยู่ในที่ที่ค่า PM 2.5 สูงนานๆก็จะมีอาการผิดปกติได้เหมือนกันค่ะก่อนหน้านี้เนาะคำว่าภูมิแพ้เนี่ยตามความเข้าใจเราก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่ในส่วนของทางเดินหายใจหรือว่าผิวหนังแต่ตอนนี้แม้อาการคันตาก็ถือว่าเป็นภูมิแพ้แล้วพอเราได้ฟังวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถแพ้ได้ในหลายๆระบบเลยนะคะใช่ค่ะโอเคทีนี้มาถึงคำถามอันนี้อยากรู้จริงๆค่ะโรคภูมิแพ้จมูกในเด็กค่ะอาการของโรคนี้ค่ะต่างจากอาการหวัดอย่างไรคะคุณหมอค่ะจริงๆจะบอกว่า2อันนี้มันมีความโอเวอร์แลปกันเหมือนกันบางทีเนี่ยค่ะหลายๆคนที่บอกว่าเหมือนภูมิแพ้กำเริบจริงๆแล้วกลายเป็นหวัดก็มีเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะคะว่ามันจะแยกแบบง่ายๆในเบื้องต้นยังไงนะคะถ้าสมมติว่าเป็นแค่ภูมิแพ้กำเริบนะคะมันก็จะมีอาการแค่เฉพาะช่วงของวันเช่นตอนเช้ามืดตอนกลางคืนนะคะก็จะมีอาการคันจมูกจามคัดจมูกน้ำมูกไหลเอา2ใน4อาการนี้มีลักษณะยืดเยื้อเรื้อรังไปเป็นหายค่ะเช่นเป็นตอนคืนตอนเช้าพอระหว่างกลางวันไม่เป็นและทุกอย่างปกตินะคะแต่ถ้าสมมติเป็นเรื่องของการติดเชื้อทางเดินหายใจที่เราชอบเรียกกันว่าเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาการมันก็จะเป็นทั้งวันค่ะก็อาจจะมีอาการจามคัดจมูกมีน้ำมูกแต่อาจจะไม่ค่อยคันจมูกนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะมีไข้มีเจ็บคอมีไออาการเนี่ยมักจะเป็นทั้งวันเลยนะคะแต่บางคนเนี่ยตอนแรกก็เหมือนกับอาการเป็นนิดเดียวเป็นเฉพาะบางช่วงหรือว่าเป็นภูมิแพ้นะคะก็ทานยาแก้แพ้นะคะถ้าเป็นอาการภูมิแพ้อย่างเดียวเลยไม่มีติดเชื้อทางเดินหายใจด้วยเนี่ยทานยาแก้แพ้ไปใช้ยาพ่นจมูกรักษาจมูกเสียดภูมิแพ้ไป3-5 วันก็ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบยิ่งเป็นมากขึ้นเริ่มเป็นทั้งวันเริ่มมีไข้ขึ้นขณะที่ใช้ยาเกี่ยวกับภูมิแพ้ไปไม่ดีขึ้นเลยก็อาจจะมีการติดเชื้อทางเดินหายใจแทรกเข้ามาได้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นภูมิแพ้ที่อาการควบคุมไม่ดีอะค่ะเราจะติดเชื้อทางเดินหายใจได้ง่ายแล้วก็ติดเชื้อได้บ่อยแล้วก็อาจจะมีอาการทางเดินหายใจยืดเยื้อนะคะค่ะถ้าเกิดว่ามีติดเชื้อหายใจคนที่เป็นภูมิแพ้มันจะทำให้การภูมิแพ้กำเริบโดนกระตุ้นด้วยนะคะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นภูมิแพ้มีติดเชื้อหายใจร่วมด้วยเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้ยาเรื่องของภูมิแพ้ร่วมด้วยประมาณนั้นค่ะแล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าตอนนี้เรากำลังติดเชื้อแล้วถ้าสมมุติว่าอาการเป็นทั้งวันนะคะแล้วก็อาจจะมีไข้นะคะมีไข้เจ็บคอนะคะมีไอร่วมด้วยก็อาจจะมีเรื่องของอาการติดเชื้อเข้ามาแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะคะจริงๆก็เป็นความรู้เบสิกเนอะที่บางทีเราไม่รู้เนอะวันนี้โอ้โหชัดเจนมากคุณหมออธิบายเรื่องเหล่านี้ให้พวกเราฟังได้กระจ่างแล้วก็เข้าใจง่ายๆได้ดีมากๆเลยนะคะทีนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าในกลุ่มของเด็กเล็กเนาะต้องบอกว่าระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยเขายังไม่พัฒนาเต็มที่นะคะความพร้อมแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยอาจจะดูเปราะบางนะคะเทียบเท่ากับผู้ใหญ่แล้วก็คงต้องบอกว่าภูมิเนี่ยต่างกันนะคะทีนี้เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลป้องกันนะคะความเสี่ยงจากสิ่งเร้าต่างๆนะคุณหมอพอจะบอกเล่าถึงสาเหตุของโรคภูมิแพ้ทีได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างเพื่อที่พวกเราทุกคนจะได้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ดูแลลูกน้อยค่ะสาเหตุของโรคภูมิแพ้เนี่ยจริงๆมีหลายสาเหตุมากเป็นโรคที่จริงๆแล้วมีสาเหตุหลายปัจจัยแต่ว่าเขาแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะง่ายๆก็คืออันดับแรกนะคะเรื่องของกรรมพันธุ์ถ้าเกิดว่าคุณพ่อกับคุณแม่เป็นโรคนี้ลูกก็จะมีโอกาสสูงที่จะเป็นโรคนี้ด้วยเช่นกันยกตัวอย่างง่ายๆนะคะโรคหืดที่มีอาการหลอดลมตีบหายใจเสียงลิสนะคะถ้าคุณพ่อและคุณแม่เป็นลูกจะมีโอกาส 50% ขึ้นไปที่จะเป็นถ้า2คนเป็นนะคะแต่ถ้าคุณพ่อหรือคุณแม่คนใดคนหนึ่งเป็นลูกก็จะมีโอกาสเป็นโรคนี้ประมาณ 25% นะคะอันดับที่2คือสิ่งแวดล้อมค่ะตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์เลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคุณแม่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้เยอะ ค่ะ ลูกก็จะมีโอกาสแพ้สิ่งนั้นๆได้ โอ้ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนตั้งครรภ์เนี่ย ค่ะ คุณแม่ทานอาหารกลุ่มเสี่ยงต่อการแพ้ ค่ะ ที่เขาเรียกว่าท็อปไฟอะค่ะ อ่าน มวัวไข่ถั่วเหลืองถั่วลิสงแป้งสาลี ค่ะ ถ้าคุณแม่ทานกลุ่มนั้นเยอะกว่าปกติในช่วงตั้งครรภ์ ค่ะ เช่น ตอนตั้งครรภ์คุณแม่บางคนทานนมวันละลิตรทานไข่วันละ3 ฟองด้วยความเข้าใจผิดนะคะ ค่ะ ว่าจะทำให้ลูกแข็งแรง ค่ะ ก็จะทำให้ลูกมีโอกาสที่จะแพ้ไข่แพ้นมได้ที่คุณแม่ทานไปเยอะ โอ้ ๆเป็นความเสี่ยงหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มีไรฝุ่นเยอะๆตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์ก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ลูกเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจแพ้ไรฝุ่นได้ ค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เมื่อลูกเกิดมาแล้วอะค่ะ ถ้าเขาอะนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีสารก่อภูมิแพ้เยอะ เช่นอยู่ที่มีไรฝุ่นเยอะนะคะ ค่ะ หรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีมลภาวะ ค่ะ หรือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีคนสูบบุหรี่ ค่ะ ก็อาจจะเพิ่มโอกาสในการเกิดโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจได้เช่นกันค่ะ โอ้โห จริงๆ ต้องบอกว่าแวดล้อมรอบตัวเลยเนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถามแทนคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ต้องดูแลตัวเองเนื่องจากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ถ้าเราทานนมไม่ได้นะคะ แล้วเราทานอะไรที่จะเสริมตรงนี้เข้าไปได้คะ จ คุณหมอ ริงๆแล้วจะบอกว่าไม่ได้ห้ามทานนมนะคะ ทาน คือ ทานได้ใช่ไหม ตามหลักการที่ถูกต้องคือ ค่ะ ว่าอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ สมมุติว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ทานนม ค่ะ วันละแก้ว วันละกล่อง ค่ะ ตอนที่ตั้งครรภ์ให้ อ่า ทานในปริมาณปกติของเรา อ๋อ ไม่ต้องไปทานเยอะกว่าป โอก เค ติ ค่ะ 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 แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่ไปทานวันละ3 แก้ว 4 แก้วลิตรนึงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นความเสี่ยงใน อาจ กา จะ ร มาก ที่ ไป ใช่ มากเกินไปให้ทานแต่พอดีตั้งแต่ก่อน ใช่ค่ะ ตั้งครรภ์นะ แต่ คะ ว่าถ้าเกิดว่ากังวลใจในเรื่องของแคลเซียมก็อาจจะทานแคลเซียมเม็ด อ๋อ ในช่วง ดี ตอน จัง ตั้ง เลย ครรภ์ ค่ะ ได้นะคะ ค่ะ ไม่ได้ห้ามการทานแต่ว่าทานอย่างพอเหมาะ โอ้โหอันนี้ดีมากค่ะ ค่ะ เราก็จะช่วยลูกของเราในอนาคตได้นะคะ ค่ะ มาถึงบทบาทอันสำคัญของคุณพ่อคุณแม่ละค่ะ เราคงต้องสังเกตด้วยความเอาใจใส่ในเรื่องของอาการรวมไปถึงรายละเอียดนะคะ คุณหมอว่าลูกเราเนี่ยมีอาการผิดปกติหรือไม่นะคะ อาหารการกินเนี่ยเขาแพ้ไหมนะคะ การใช้ชีวิตของเขาที่ต้องสัมผัสกับหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งแน่นอนว่าการเก็บรายละเอียดนี้ คุณพ่อคุณแม่จะต้องเก็บรายละเอียด เพราะว่าเมื่อลูกมีอาการผิดปกติ เราก็จะต้องมาเล่าให้คุณหมอฟังอย่างถูกต้อง เพราะว่าแน่นอนคุณหมอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะ คุณหมอว่าดิฉันพูดถูกไหมคะ ถูกค่ะ เพราะว่าก็จะชอบซักประวัติคน ใช่ไหม ไข้ คะ ว่าอาการมาเป็นยังไง เพื่อเราจะได้วินิจฉัยให้แม่นยำที่สุด ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนเวลาที่ดิฉันจะพาน้องไปหาคุณหมอจะซักละเอียดเลย ค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่างเราท่านๆเนาะก็แนะนำเลยค่ะว่าให้สังเกตเนาะการใช้ชีวิตนะคะ อาหารการกินนะคะ ลูกของเรามีความผิดปกติอย่างไรนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อให้เป็นแนวทางกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณหมอพอจะมีวิธีในการสังเกตว่าลูกเราเนี่ยเขากำลังมีอาการภูมิแพ้ตรงนี้ไหมคะ ค่ะ ก็คือวิธีสังเกตว่าเขามีอาการของโรคภูมิแพ้หรือเปล่านะคะ ค่ะ นะคะก็เดี๋ยวเรามาแบ่งเป็นเรื่องของระบบต่างๆดีกว่านะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นเรื่องของภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะ ค่ะ เขามีอาการคันจมูก จาม คัดจมูก น้ำมูกไหลนะคะ ค่ะ เป็นหายช่วงเวลากลางคืนเช้ามืดนะคะ อย่างน้อยประมาณสักเดือนหนึ่งขึ้นไป ก็อาจจะมีโอกาสที่เขาจะเป็นโรคภูมิแพ้ โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าสังเกตได้มากไปกว่านั้นอีก เช่นสังเกตว่าเขาไปอยู่ในที่ที่ฝุ่นเยอะนะคะ หรือไปเล่นกับสุนัขกับแมวแล้วมีอาการจามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะแพ้สิ่งนั้นๆได้นะคะอันนี้คืออาการทางเดินหายใจ หรือว่าถ้ามีอาการหลอดลมไวหรือเป็นโรคหืดนะคะ ก็คือจะมีอาการหายใจเหนื่อย อ๋อ แน่นหน้าอก ค่ะ หายใจมีเสียงวีสนะคะ ค่ะ ก็เป็นอาการของหลอดลมตีบได้นะคะค่ะ หรือว่าเขานะคะไปสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ ค่ะ แล้วมีอาการผื่นคันขึ้นมานะคะ ผื่นคันไม่ว่าจะเป็นผื่นแดงเล็ก ค่ะ ๆ หรือว่ามีอาการผื่นที่เป็นบวมแดงนูนแบบลมพิษก็ ค่ะ เป็นลักษณะของโรคภูมิแพ้ได้เช่นกันนะคะค่ะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีอาการถ่ายเป็นเลือดนะคะในเด็กทารก ค่ะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของอาการแพ้อาหาร ซึ่งถ้าถ่ายเป็นเลือดนะคะ ไม่ได้เป็นลักษณะของท้องเสีย ไม่ได้มีไข้ ค่ะ เด็กดูแฮปปี้ร่าเริงดีทานได้ปกติ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเรื่องของการแพ้อาหารได้ อ๋อ นะคะ ค่ะ ค่ะ โอ้โห น่าสนใจมาก ดิฉันคิดว่าเป็นคำถามที่ทุกคนรอคอยที่ให้ดิฉันเนี่ยสอบถามคุณหมอนะคะ
ออนุญาตถามตรงๆนะคะว่าภูมิแพ้ป้องกันได้ไหมคะได้ค่ะจริงๆโรคภูมิแพ้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่ามันมีหลายปัจจัยในเรื่องของกรรมพันธุ์มันอาจจะยากนิดนึงที่เราจะป้องกันใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆเราจัดการได้ตั้งแต่ลูกอยู่ในครรภ์ของคุณแม่เลยค่ะถ้าเกิดว่าตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ทานอาหารครบ5 หมู่อย่างเหมาะสมในปริมาณที่ปกตินะคะยอดเยี่ยมไม่โหลดอาหารโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงแพ้บ่อยนะคะนมวัวไข่ถั่วเหลืองเสริมแป้งสาลีทานในลักษณะปกติก็จะลดโอกาสในการที่เขาจะเป็นโรคภูมิแพ้ได้คุณแม่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่พยายามหลีกเลี่ยงมลภาวะไม่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีคนสูบบุหรี่นะคะแล้วก็พยายามอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีไรฝุ่นน้อยที่สุดนะคะก็จะเป็นการป้องกันตั้งแต่ในการตั้งครรภ์แล้วเมื่อคุณแม่จะคลอดน้องนะคะถ้าเลือกได้ไม่ได้มีคอนดิชันที่จะต้องทำการผ่าท้องคลอดคุณแม่ก็เลือกคลอดแบบธรรมชาตินะคะเขาก็จะมีโอกาสลดโอกาสในการเป็นโรคภูมิแพ้ได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเมื่อคลอดออกมาแล้วนะคะก็มีการศึกษาว่าถ้าให้ลูกทานนมแม่ล้วนอย่างน้อยๆนะคะ 4-6 เดือนก็จะช่วยลดโอกาสในการที่เขาเป็นโรคภูมิแพ้ได้รวมถึงการทานอาหารตามวัยนะคะสำหรับทารกก็ควรจะเริ่มไม่เกิน6 เดือนนะคะก็จะช่วยลดโอกาสเหมือนกันนะคะนอกจากนั้นก็พยายามให้เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีสารก่อภูมิแพ้ไม่เยอะเช่นไม่อยู่ในที่ที่มีฝุ่นเยอะหลีกเลี่ยงเรื่องของมลภาวะรอบตัวเขานะคะถ้าทำได้ก็จะลดโอกาสได้เหมือนกันโอเคยอดเยี่ยมเลยค่ะทำให้เรารู้สึกคลายกังวลนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ภูมิแพ้ที่กำลังวิกฤตแล้วก็แพร่ระบาดกันในขณะนี้นะคะที่นี่แอบถามอย่างนี้คุณหมอถ้าสมมุติว่าเรามีอาการที่มันเหมือนกับเป็นภูมิแพ้แล้วกำเริบแล้วอะค่ะคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยสามารถคือดูแลลูกๆของเราเบื้องต้นได้ไหมแล้วก็จังหวะว่าการเป็นหรือว่าอาการที่เราสังเกตแล้วว่าอันนี้ท่าทางไม่ค่อยดีเราต้องพาไปหาคุณหมอเนี่ยจุดสังเกตตรงนี้ว่าเราควรจะพาไปหาคุณหมอแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างคะค่ะได้เลยค่ะเป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันค่าขึ้นสูงแล้วก็หลายคนมีอาการจมูกอักเสบจากภูมิแพ้กำเริบหรือบางคนมีเรื่องของหลอดลมไวกำเริบนะคะก็ส่วนใหญ่เนี่ยหมอจะแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเราทราบอยู่แล้วว่าลูกเป็นภูมิแพ้นะคะเราก็มักจะมียารักษาโรคภูมิแพ้ยาทานแก้แพ้ติดบ้านอยู่นะคะมีอาการภูมิแพ้จมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้ยาที่เคยใช้นะคะในปริมาณที่เหมาะสมถ้าเพิ่งได้มาไม่นานก็จะทานโดสใกล้เคียงกับเดิมนะคะที่คุณหมอเคยให้ใช้ทานเบื้องต้นไปก่อนได้หรือว่าถ้ามีอาการเริ่มยืดเยื้อขึ้นนิดนึงบางคนก็จะมียาพ่นจมูกรักษาโรคภูมิแพ้นะคะก็อาจจะนำมาใช้ก่อนสักช่วงหนึ่งได้นะคะถ้าเกิดทุกอย่างดีขึ้นภายในไม่เกิน 3-5 วันอย่างที่บอกนะคะเราก็สบายใจว่าอาจจะเป็นอาการภูมิแพ้กำเริบนิดหน่อยนะคะแต่ถ้าเขามีอาการหลอดลมตีบหายใจเหนื่อยหายใจเสียงวิสแน่นหน้าอกนะคะบางทีถ้าเกิดว่าเป็นไม่เยอะเรามียาพ่นขยายหลอดลมที่บ้านเราอาจจะลองใช้สักทีนึง2 ทีไม่ดีขึ้นควรจะรีบไปโรงพยาบาลในกรณีที่เป็นเรื่องของหลอดลมตีบนะคะส่วนเรื่องของผื่นนะคะถ้าสมมติว่ามีอาการผื่นคันขึ้นเล็กน้อยนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะให้ทานยาแก้แพ้ทายาที่ลดอาการผิวหนังอักเสบแก้แพ้ที่มีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่อาการผื่นเป็นเยอะมากเป็นทั้งตัวนะคะมีปากบวมตาบวมหรือว่ามีอาการแพ้รุนแรงคือมีอาการของระบบอื่นๆร่วมด้วยเช่นมีผื่นร่วมกับมีหายใจเหนื่อยแน่นหน้าอกหายใจเสียงวิดร่วมหรือมีผื่นร่วมกับมีอาการขึ้นไส้เจียนท้องเสียหรือมีอาการแบบรูปดูซึมลงไปหน้ามืดเป็นลมหมดสติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องรีบมาโรงพยาบาลด่วนทันทีนะคะก็คือจุดสังเกตง่ายๆถ้าเขาเป็นตามอาการเราก็สามารถที่จะดูแลจัดยาให้ลูกได้เบื้องต้นตามอาการของเขาใช่ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่ามีอาการร่วมใช่มีอาการที่เป็นดูเยอะดูรุนแรงหรือว่าต่อเนื่องเรื้อรังก็ต้องพาไปพบแพทย์แล้วนะคะโอ้โหว่าด้วยเรื่องของการรักษาแน่นอนว่าโรคยอดฮิตเนี่ยน่าจะมีอยู่หลากหลายวิธีเลยค่ะคุณหมอการรักษาในปัจจุบันของโรคภูมิแพ้มีอะไรบ้างแล้วก็มีการรักษาในเชิงของการป้องกันไหมคะคุณหมอค่ะก็คือในเรื่องของการรักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยนะคะอันดับแรกเนี่ยเราควรจะทราบก่อนว่าเราแพ้อะไรเพื่อเราจะได้ทำการหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นๆนะคะเช่นการทำทดสอบนะคะโดยการทำสกินเทสหรือว่าการเจาะเลือดนะคะดูค่าของสารก่อภูมิแพ้เราก็จะทราบเรื่องของสาเหตุนะคะแล้วเราก็หลีกเลี่ยงสิ่งนั้นนะคะเช่นการหลีกเลี่ยงไรฝุ่นเป็นต้นนะคะค่ะ
นอกจากเรื่องของการหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้แล้วนะคะเดี๋ยวขอพูดในประเด็นที่ไม่เกี่ยวกับยาก่อนนะคะเนาะคือง่ายๆสบายๆถ้าใครที่แบบเป็นไม่เยอะนะคะบางคนแค่หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้แล้วก็ทำให้ลูกมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงก็จะช่วยนะคะในการลดอาการของโรคภูมิแพ้ได้ทำยังไงนะคะก็คือให้เขานอนเยอะๆนะคะเด็กๆเนี่ยก็ควรจะนอนไม่ต่ำกว่า 8-10 ชั่วโมงใช่ไหมคะก็ให้เขานอนอย่างเพียงพอนะคะอดหลับอดนอนภูมิแพ้ก็กำเริบได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นจมูกผื่นนะคะก็จะกำเริบได้ง่ายนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอให้เขาเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายตามวัยอย่างเหมาะสมแล้วก็สม่ำเสมอนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ออกกำลังกายกับเขานะคะใครที่เป็นจมูกอักเสบจากภูมิแพ้เนี่ยจะเล่าให้หมอฟังเป็นประจำเลยว่าพอเอ็กซ์ไซส์แล้วจมูกมันจะโล่งขึ้นและช่วยให้อาการจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ดีขึ้นชัดเจนนะคะร่างกายแข็งแรงภูมิแพ้ก็จะกำเริบน้อยลงหลายๆคนเล่าให้ฟังว่าเป็นภูมิแพ้แล้วพาลูกไปเล่นกีฬาอาการดีขึ้นนะคะนอกจากนั้นก็ให้เขาทานอาหารนะคะให้ครบ5 หมู่นะคะร่างกายเขาจะได้แข็งแรงนะคะแล้วก็ลดอาการของโรคภูมิแพ้ได้นะคะต่อไปเรามาคุยในเรื่องของยากันบ้างนะคะเรื่องของยารักษาภูมิแพ้เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ยารับประทานยาแก้แพ้ที่เราเรียกกันนะคะเป็นยาต้านสารฮิสตามีนนะคะนอกจากนั้นก็อาจจะมียาตามระบบที่เป็นภูมิแพ้เช่นยาพ่นจมูกในกรณีเป็นจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะยาพ่นที่มีฤทธิ์ลดอาการอักเสบของหลอดลมกับขยายหลอดลมในกรณีที่เป็นโรคหืดนะคะหรือว่ายาทานะคะลดผิวหนังอักเสบในกรณีที่เป็นผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบนะคะเป็นต้นรวมถึงถ้าใครเป็นเรื่องของผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบก็จะทาพวกมอยส์เจอไรเซอร์ลดการอักเสบนะคะก็จะช่วยลดอาการของโรคภูมิแพ้ได้นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการที่รักษาโรคภูมิแพ้แบบที่เรียกว่าใช้วัคซีนภูมิแพ้วัคซีนภูมิแพ้เนี่ยเป็นการฉีดสารก่อภูมิแพ้ที่เราแพ้เข้าไปในร่างกายทีละนิดนะคะเพื่อทำให้ร่างกายทนได้กับสิ่งนั้นแล้วก็ไม่มีอาการจะทำให้เขาหายขาดจากโรคภูมิแพ้ได้เช่นกันเช่นการฉีดวัคซีนภูมิแพ้ไรฝุ่นฉีดวัคซีนภูมิแพ้แมวคือบางคนแพ้แมวแล้วอยากเลี้ยงก็มาฉีดวัคซีนภูมิแพ้ 3-5 ปีนะคะหรือว่าวัคซีนภูมิแพ้เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบที่โมเดิร์นขึ้นคือเป็นรูปแบบอมใต้ลิ้นวัคซีนภูมิแพ้ไรฝุ่นนะคะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันใช่ค่ะก็อาจจะไม่ต้องมาฉีดทุกอาทิตย์ก็อาจจะเอาไปอมที่บ้านแล้วก็ทุกวันวันละหนเดือนหนึ่งมาเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันกลุ่มเรื่องของการใช้วัคซีนภูมิแพ้ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้โรคภูมิแพ้รักษาหายขาดได้เหมือนกันค่ะต้องบอกว่าด้วยนวัตกรรมนะคะที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรูปแบบในการรักษาก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมานะคะโอ้โหคงต้องบอกว่าวันนี้คุณหมอใหม่ได้เล่าเรื่องภูมิแพ้ให้พวกเรารู้จักเข้าใจนะคะแบบถูกต้องด้วยนะต้องบอกแบบนี้นะคะในแบบที่ง่ายๆนะคะแล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะดูแลตัวเองรวมไปถึงคนที่เรารักนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกน้อยอันบอบบางของเรานะคะการดูแลเอาใจใส่ทักษะในการสังเกตนะคะที่เราต้องหมั่นตรวจดูแล้วก็ระมัดระวังต่อปัจจัยเสี่ยงเพื่อให้ลูกของเราเนี่ยห่างไกลภูมิแพ้ก็เป็นหน้าที่นะคะอันสำคัญที่คุณพ่ออย่างคุณแม่อย่างเราเนี่ยจะต้องทำให้เต็มที่นะคะเพื่อให้ลูกของเราเนี่ยไม่เจ็บป่วยนะคะแล้วเมื่อเจ็บป่วยเบื้องต้นนะคะเราก็สามารถที่จะดูแลนะคะเพราะว่าสมการความสุขในรูปแบบของเราในวันนี้นะคะรอยยิ้มของลูกเท่ากับความสุขของคุณพ่อคุณแม่นะคะขอบคุณคุณหมอใหม่นะคะที่ได้แบ่งปันข้อมูลดีๆเสริมภูมิต้านทานชีวิตให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านในวันนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ไปดูแลตัวเองและคนที่เรารักต่อไปนะคะวันนี้พรีม่าต้องขอบคุณคุณหมอใหม่มากๆนะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนนะคะออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยสุขภาพที่แข็งแรงสวัสดีค่ะ